สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาแต่ละท่านตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมโดยจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่31ตุลาถึงวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ดวงชะตาท่านเป็นอย่างไรรู้สึกดวงท่านจะไม่ค่อยดีนะครับต้องระวังเรื่องของสุขภาพกับอารมณ์ช่วงนี้จะมีเรื่องหงุดหงิดก็ไม่ค่อยสบายใจอะไรบ้างนะบางคนอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของบริวารหนึ่งนะบริวารหนึ่งหรือผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนาะอาจจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับผู้ใหญ่ขึ้นมาและบางท่านก็อาจจะมีเรื่องกังวลนะเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่นะท่านที่มีพ่ออยู่ก็ดูระวังด้วยนะโรคจะกำเริบหรือจะอะไรขึ้นมาโดยภาพรวมแล้วก็คือท่านต้องระวังตัวท่านเองด้วยนะสุขภาพเกี่ยวกับปวดบางท่านอาจจะเป็นปวดกระดูกบางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับเจ็บตาเจ็บหรือบางท่านอาจจะโดนของมีคมบาดเล็กกระทบอะไรอย่างนี้ให้เจ็บตัวว่างั้นเถอะนะก็ให้ระวังหน่อยนึงแล้วบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์จะมีทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะเช่นไปตรวจไปซ่อมไปทำแล้วบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้ขยับขยายหรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเนาะเกี่ยวกับเรื่องบ้านบางท่านที่บ้านมีปลวกมอดมดขึ้นก็ไปตรวจไปดูเนาะใครจะเปลี่ยนจะทำก็โอเคเลยเรื่องของการเงินก็ยังไปได้อยู่นะครับการเงินของท่านในเดือนนี้อาจจะต้องมีเกณฑ์เอาเงินไปทำบุญทำกุศลอะไรก็ถือว่าได้เลยเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะมีบางท่านอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกหรือจิตใจอะไรที่มันยังไม่ค่อยลงตัวหรือยังไม่ค่อยเด่นนักนะบางท่านก็อาจมีเกณฑ์ย้ายขยับหรือคิดจะได้ทำงานอะไรเพิ่มขึ้นก็ได้เช่นกันส่วนเรื่องของความรักเรื่องคู่เนาะช่วงนี้ดวงคู่โอเคเนาะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะดวงคู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินการเงินการทองแต่ก็ต้องระวังด้วยเงินมันได้มามันก็ยังผ่านยังหมุนอยู่นะครับโดยภาพรวมก็คือท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะช่วงนี้ระวังเรื่องจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของท่านแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกหลานนะและท่านใดที่มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนย้ายขยับเรื่องงานก็อาจจะต้องขยับเนาะแต่อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอะไรของท่านนะเพราะนั้นก็ถือว่าดีส่วนท่านที่มีเกณฑ์จะได้ติดต่อขยับขยายอะไรเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์อันนี้ดีนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าเงินตัวนี้เป็นยังไงรู้สึกว่าเป็นยังไงก็ตรวจดูด้วยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะลงทุนจะทำอะไรร่วมกับใครนะแต่ก็ยังถือว่ายังภาพดีอยู่ต่อไปท่านที่เกิดวันจันทร์ท่านที่เกิดวันจันทร์ในตั้งแต่วันอาทิตย์ที่วันจันทร์ที่31ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกายนเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันจันทร์นะช่วงนี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่ามีความรู้สึกมีเรื่องอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ส่วนมากจะเป็นลักษณะสภาพของเหนื่อยเหมือนกับเหนื่อยมันจะรู้สึกจะต้องมุ่งมั่นหรืออดทนมากขึ้นเนาะบางท่านก็จะได้รับมอบงานหรืออะไรมากขึ้นก็ได้เรื่องของการเงินช่วงนี้ถ้าจะทำอะไรเรื่องเอกสารเรื่องการเงินการติดต่อการประสานการทำอะไรตรวจดูให้ดีด้วยนะครับเรื่องของการเงินนะฮะเรียกว่าเงินได้มาจ่ายไปก็มีเหตุให้จ่ายให้เสียแล้วกันส่วนเรื่องเพื่อนฝูงพี่น้องช่วงนี้อาจจะมีบางคนอาจจะห่างจะไกลจะเหินจะอะไรกันไปด้วยเนาะเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะท่านใดที่ท่านที่เกิดวันจันทร์นะเพราะนั้นไปดูเรื่องของระบบน้ำระบบน้ำท่อน้ำก๊อกน้ำอะไรก็ดูให้ดีด้วยนะส่วนเรื่องของความรักเรื่องคู่เนาะไม่ค่อยดีคู่อาจจะมีเรื่องกังวลวิตกอะไรเรื่องของการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่นะญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงประมาณนี้และท่านที่เกิดวันจันทร์นะถ้ามีเรื่องอะไรที่มันไม่มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินไปตรวจไปดูด้วยนะท่านที่เกิดวันจันทร์เนาะที่ดินที่อยู่ใครที่อยู่ใกล้ๆตามเขาตามป่าไปเรียนเงี้ยไปดูนะมันจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับข้างๆหรือรอบข้างหรือท่านที่คิดจะขายเรื่องที่ดินอะไรอยู่ก็อาจจะต้องรอสักหน่อยยังไม่ค่อยเด็ดเนาะนี่คือท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับต่อไปท่านที่เกิดวันอังคารประจำวันจันทร์ที่31ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกายนเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันอังคารท่านที่เกิดวันอังคารนะครับช่วงนี้
ท่านอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกเรื่องภายในครอบครัวเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าโดยภาพรวมแล้วอาจจะเป็นเรื่องกังวลที่เรามันเป็นเรื่องเก่าครับเรื่องเก่าหรือเรื่องอะไรที่คาราคาซังนะอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินมรดกอะไรที่ของทางแม่ทางผู้ใหญ่ที่เป็นแม่อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีแม่อยู่เนาะก็ดูแลสุขภาพแม่ด้วยนะและตัวท่านเองก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะมีเกณฑ์เดินทางไกลส่วนเรื่องของการเงินการทองมีโอกาสที่จะได้เงินหรือได้ทรัพย์สินได้อะไรมาแบบไม่คาดฝันนะบางท่านอาจได้ที่ดินได้ทรัพย์สินแล้วก็แต่ควรจะไปบูชาสักการะไหว้พระหรือทำบุญนะท่านเกิดวันอังคารนะไปบูชาพระองค์ใหญ่ๆหรือพระที่เป็นองค์ใหญ่แท่นคู่เหมือนอย่างวัดบวรเนี่ยมีองค์ใหญ่ด้านบนพระศรีสัสดากับมีพระด้านแบบนั้นเป็นองค์คู่2 องค์ขึ้นไปก็ได้เนาะเหมือนอย่างที่ว่าที่เขาค้อก็ได้นะพระเจ้า5 พระองค์อะไรทำมานองนั้นนะครับขอเรื่องการงานการเงินจะดีเพราะฉะนั้นการงานของท่านที่เกิดวันอังคารนะอาจจะมีคนชวนดึงไปทำงานร่วมด้วยช่วยกันงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการบันเทิงงานเรื่องศิลปะงานเรื่องของอะไรนะการท่องเที่ยวงานเรื่องของการส่งการเจรจาอันนี้ดีนะครับส่วนเรื่องบุตรหลานบริวารช่วงนี้ท่านเกิดวันอังคารต้องระวังหน่อยนะลูกหลานบริวารอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรให้คุณมีเรื่องร้อนใจเนาะเช่นบริวารออกย้ายเปลี่ยนหรือไม่ได้ดั่งใจบางท่านก็ลูกหลานไปอยู่ไกลหรือไม่ค่อยดีส่วนเรื่องการเงินการทองทรัพย์สินเนาะเครื่องประดับอะไรของท่านถ้าใส่หรืออยู่ๆก็ดูให้ดีนะระวังมันจะเผลอเลยจะหายจะลืมเอาส่วนเรื่องของความรักเรื่องคู่ก็ไม่มีอะไรอาจจะมีเรื่องง้องแง้งกระน้องแง้งอะไรก่อนแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะคติยังอยู่ภาพดีนะท่านที่เกิดวันอังคารอาจจะวุ่นเรื่องความรักเรื่องคู่นะต่อไปท่านที่เกิดวันพุธเนาะตั้งแต่วันจันทร์ที่3.1 ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายนเป็นยังไงท่านที่เกิดวันพุธช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องหงุดหงิดกังวลก็เรื่องเงินนะการเงินการทองช่วงนี้อาจจะมีเหตุต้องจ่ายต้องเสียเนาะเพราะนั้นท่านก็ดูแลเรื่องของการเงินการทองหน่อยแต่ก็ถือว่าภาพดีแล้วบางคนก็หวังขานจะถูกหวยเนาะแต่ถ้าระวังเรื่องสุขภาพท่านหน่อยช่วงนี้สุขภาพอาจจะเป็นช่วงเกี่ยวกับพวกหลังพวกขาหรือสะโพกอะไรประมาณนี้เนาะเพราะนั้นก็ระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยนึงท่านใดที่มีคิดให้ตรวจดูบ้านนะดูหลอดไฟกลางบ้านนะกลางบ้านไปดูเลยหลอดมันจะเสียมันจะรวมไปถึงรถด้วยนะถ้ารถนี่คุณตรวจดูน้ำกันแบตเตอรี่ระบบไฟอะไรระบบไฟฟ้าดูอะไรด้วยนะทั้งรถทั้งบ้านเลยส่วนหน้าบ้านจัดของวางอะไรเรียบร้อยด้วยอย่าไปวางอะไรรกนะโดยเฉพาะรองเท้อะไรจัดให้มันดีส่วนเรื่องของบริวารดีครับเรื่องของบริวารลูกหลานอันนี้ก็ถือไปได้เนาะท่านที่เกิดวันพุธเนาะการงานของท่านช่วงนี้ไปได้เรื่อยๆเรียบนะบางครั้งอาจจะต้องเร่งรีบหรืองานอาจจะข้างค้าหรือจะไม่ลงตัวหรืออาจจะมีอุปสรรคปัญหาก็ใจเย็นๆค่อยๆทำค่อยๆเป็นไปนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะเรื่องความรักเรื่องคู่ก็ไม่เป็นอะไรก็หมายถึงอาจจะมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยหุ้นร่วมกันก็ได้นะถ้าจะไปเสี่ยงโชคก็เบอร์บ้านเบอร์รถไปก็แล้วกันแต่ท่านระวังสุขภาพท่านก็แล้วกันท่านที่เกิดวันพุธมันเหมือนกับว่ารถท่านที่จะซ่อมจะทำแล้วปรับมันก็จะให้โชคให้ลาภนะต่อไปท่านที่เกิดวันพฤหัสตั้งแต่วันจันทร์ที่3.1 ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายนเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันพฤหัสช่วงนี้ท่านอาจจะมีเรื่องวุ่นเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องเพื่อนฝูงบริวารคนรอบข้างนะส่วนมากจะเป็นพี่น้องกับเพื่อนฝูงจะมีเรื่องของการเงินการงานอะไรร่วมด้วยช่วยกันนะตัวท่านเองก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่ไกลนะที่อยู่ไกลอยู่เข้าไปอยู่ใกล้ๆทางซอยทางแยกทางร่วมทางสามแพร่งอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์แล้วก็อย่างนึงเรื่องของการเงินแต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบัญชีตัวเลขเอกสารอันนี้ดีนะครับเรื่องของการเงินอะไรไปแล้วก็บอกบางท่านก็มีอาจจะได้โชคได้ลาภได้เงินจากงานที่ท่านทำส่วนเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะท่านที่มีบ้านที่อยู่ใกล้น้ำท่วมถึงอะไรเงี้ยอาจจะมีการซ่อมการทำการปรับปรุงแล้วก็ยังบางท่านก็ยังมีเรื่องกังวลวิตกของคนรักเนาะท่านใดท่านที่เกิดวันพฤหัสนะมีคู่อยู่คู่แล้วมีญาติผู้ใหญ่แม่ของคู่นะอาจจะบางท่านอาจจะเจ็บป่วยแต่บางท่านก็อาจจะคู่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็ไปทำบุญทำบุญให้หน่อยก็ดีส่วนเรื่องของอะไร
นี่ความรักระวังเรื่องคู่เนาะจะไปแล้วการเงินแล้วบ้าน เพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยดูไอ้นี่ด้วยนะระบบน้ำเลยนะเป็นท่อน้ำห้องน้ำก๊อกน้ำมันอาจจะรั่วจะเสีย บางท่านอาจจะมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัย โดยภาพรวมพฤหัสก็ยังถือยังโอเคอยู่แต่อาจจะมีเรื่องกังวลวิตกเรื่องของดวงคนรักหรือคู่เนาะดวงคนรักก็ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะท่านใดที่ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบลำไส้ระบบขับถ่ายอะไรประมาณนี้ต่อไปท่านที่เกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันจันทร์ที่31ตุลาถึงวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกายนเป็นอย่างไรท่านเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ท่านต้องระวังเรื่องตัวท่านเองเนาะตัวท่านเองก็จะเป็นลักษณะในเรื่องของบางท่านจะมีปัญหาเรื่องของระบบเขาเรียกระบบขับถ่ายนะถ้าเป็นสุภาพตรีก็ระวังระบบไตกระเพาะปัสสาวะเนาะแล้วมีเกณฑ์จะได้เดินทางบางท่านนะได้เดินทางไกลไปตรงนี้แล้วก็เรื่องการเงินของท่านช่วงนี้อาจจะมีเรื่องกังวลวิตกนะบางท่านก็เครียดหรือเงินจะตึงๆกัดๆเนาะเรื่องของการงานท่านที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสจะได้งานได้อะไรเพิ่มเนาะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่จะให้งานที่คุณทำติดต่อโดยเฉพาะงานราชการงานที่ติดต่อต่างประเทศอะไรอย่างนี้ดีเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะครับโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่ายังดีแต่ท่านก็จะมีใจกังวลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องเกี่ยวกับทางแม่ทางพี่น้องอะไรเขาเรียกว่าคนรอบข้างแต่ก็ถือว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีเดียวส่วนท่านที่มีบุตรหลานบริวารนะอันนี้อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดหรือไม่ลงตัวท่านที่เกิดวันศุกร์เนาะอาจจะแต่ถ้าท่านคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่ดินกับบุตรหลานบริวารอย่างเงี้ยได้นะแต่มันก็ยังเหมือนยังไม่ลงตัวนะครับส่วนเรื่องของความรักเรื่องคู่เนาะก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะท่านที่เกิดวันศุกร์ไปได้เพียงแต่ตัวท่านเองมีเรื่องอะไรจิตใจมันเหมือนไม่ได้ดังใจคิดกังวลอะไรไปเองเนาะก็อย่าไปกังวลวิตกอะไรมันมากนะถ้าไปเสี่ยงโชคก็เบอร์บ้านเบอร์รถนะท่านที่เกิดวันศุกร์ต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านที่เกิดวันเสาร์ประจำวันจันทร์ที่31ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกายนเป็นอย่างไรท่านเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ท่านอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเนาะอาจจะตึงหน่อยนึงและรวมไปถึงบางท่านอาจจะได้รับของดีของเก่าของแก่นั่นนะแล้วก็หมายถึงจะได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญเนาะเพราะนั้นท่านที่เกิดวันเสาร์จะใช้จับท่านไปบูชาพระปางนาคปกหรือพระเขาเรียกว่าที่จะเป็นพญานาคก็ได้นะพระปางนาคปกหรือเหล่านาคานาคีได้หมดเลยแล้วที่บ้านที่อยู่อาศัยก็ดูระบบอุปกรณ์ในบ้านนะเช่นท่อน้ำก๊อกน้ำมันอาจจะตันมันจะอืดมันจะรั่วหรือมันจะมีปัญหาอะไรของมันแล้วก็บางท่านอาจจะต้องมีเกณฑ์จะต้องซ่อมหรือทำหรือปรับปรุงหรือเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับระบบรถในยวดยานพาหนะเนี่ยส่วนเรื่องลูกหลานบริวารช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกเรื่องของการเงินเรื่องการงานอะไรของเขาเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารแต่ถ้าลูกหลานบริวารท่านใดที่มีลูกคนเล็กเนาะอาจจะมีเกณฑ์ได้งานขยับขยื่นขยายเรื่องงานเขาอาจจะเครียดหรือกังวลวิตกเรื่องงานส่วนญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นแม่เป็นอะไรให้ระวังเกี่ยวกับการลื่นตกหกล้มหรือระวังเกี่ยวกับปวดฟันเนาะปวดฟันปวดหัวปวดเกี่ยวกับช่วงท้องอะไรให้ดูด้วยส่วนเรื่องของคนรักเรื่องคู่เนาะเขาก็มีโอกาสจะมีได้อะไรเรื่องทรัพย์สินเกี่ยวกับเรื่องที่ดินหรือหลักทรัพย์ประสังหาริมทรัพย์นี้ถือว่าดีนะเรื่องของการงานถ้าหากจะมีใครชวนดึงไปทำงานทำอะไรก็ตรวจดูให้ดีก่อนเนาะงานที่ต้องติดต่อประสานหรืองานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลบางท่านก็อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยแฮปปี้นะระหว่างเพื่อนร่วมงานนะอาจจะมีเรื่องปัญหาการคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างหรือโดนเพื่อนฝูงไปฟ้องผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้เราหงุดหงิดอะไรขึ้นมาได้นะเพราะนั้นท่านใดที่เกิดวันเสาร์เนาะเรื่องงานท่านมีโอกาสจะได้ย้ายได้ขยับหรือเปลี่ยนเกิดขึ้นอะไรขึ้นมาครับนี่ก็คือการพยากรณ์ประจำสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ที่31ตุลาถึงวันที่6พฤศจิกายนแต่ละท่านครับก็ขอทุกท่านโชคดีหมั่นไหว้พระสวดมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ